วัสดีค่ะแล้วแต่เจ๊ EP นี้นะคะจะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะเจ๊จะพาไปเที่ยวงานพุพัทยา 2020 นะคะไปกันเลยค่ะและก็จบไปแล้วนะคะกับเทศกาลพุพัทยาค่ะสำหรับใครที่พลาดชมในปีนี้นะคะก็ตามมาชมได้ในปีหน้านะคะครั้งหน้าแล้วแต่เจ๊จะพาไปเที่ยวไปชมไปชิมที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย